สบายดีเด้อสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาซึ่งมื้อนี้ฮันเป็นมื้อที่มามื้อแรกของเหือนไอโตยแล้วก็มื้อนี้สิมารีวิวเหือนไอโตยเด้อทุกคนแบบเรียวๆเลยเนาะสิมารีวิวเหือนไอโตยเพราะว่าเหือนไอโตยฮันก็น่าสนใจหลายเพราะว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็อยู่อันแซเกาะดงโดกอยู่ดอนหนูนนั่นแหละทุกคนเนาะแล้วก็น้องเตงก็บ่ค่อยได้เข้ามาเวียงจันทน์เลยทุกคนเนาะแล้วก็ดีใจมีไอเคยอยู่พี่นาก็แบบสะดวกสบายต่อกันมาใกล้กับมหาลัยเลยสบายใกล้กับมหาลัยใกล้กับเซเว่นใกล้กับหลายๆมองรู้สึกว่าไอตัวนี้จะสะดวกสบายเนาะไอตัวเนาะไปใส่มาใส่สะดวกสบายแหงเนาะค่อนข้างสะดวกแมนสะดวกสบายค่ะสมมติว่าเขาสิข้ามไปฝั่งไทยนี่ไกลบ่ไก่โบกกับไก่อยู่ประมาณ20 โลไก่อยู่เนาะเดี๋ยวกันขี่เอาไว้กับประมาณ10 นาทีกับฮอดแล้วโอเคบ่ยาก20 นาทีมื้ออื่นเนาะเขาเดินทางไปเนาะเดี๋ยวท้าเบิ่งกันว่าคอนเทนต์ทางคุณจะเป็นแนวใดเนาะแต่มื้อนี้ฉันขอมารีวิวเหือนไอตัวก่อนเห็นบอกว่ามีหมูป่าแน่ค่ะซั่นบ่ธรรมดามาเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูป่าอยู่ในเมืองกรุงไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใดมาเดี๋ยวให้ไอตัวเป็นตากล้องให้แล้วกันเดี๋ยวสิมาทัวร์ก่อนเนาะไปเริ่มจากอย่างดีเริ่มจากอย่างดีเนาะเริ่มจากเจ๋เขาเนาะไปดีป่ะอุ้ยเอาคือมีใบผูถ้าเผื่อแค่ว่าสมัยก่อนนี่มีตู้ยามาอยู่นำแม่ยามาแต่หงสามาแต่สยามบุรีพุ่นละมาละคือยากหาไปผู้รับไปขอเพราะขอพวกนี้พอละเก็บมายอดหนึ่งแล้วมาเน็บใส่ไว้แล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็เป็นอันนี้ก็เลยปลูกไว้ที่เดียวนี้แมนเสียบไปไว้แล้วมันก็บอกงามช่วงก้อนเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่เจหันมันตายอยู่หันละต้นผู้ขึ้นไปแบบต้นไม้หันป่านมีชีวิตเลยนะใบผู้นี่ขึ้นไปเรื่อยอ้อมต้นไม้ถามเพื่อนเขาเจ้าว่าให้ตัดออกบ่แล้วเขาบอกว่าบ่ต้องตัดป้าไว้นี่แหละเขาว่าแล้วคนทางเวียงนี่ค่ะเสื้อผู้เฒ่านี่ไปเคี้ยวมากกว่าครับเฉพาะบางคนแล้วแต่บางคนบ่แมนส่วนหลายก็บ่อยากเคี้ยวไปไหนเลยอยากเคี้ยวไปไหนล่ะเพราะว่าเคี้ยวแล้วเคี้ยวแดงไงอันนี้ก็ปลูกเป็นต้นไม้แมนปลูกทุเรียนอันใดนี่ทุเรียนทุเรียนยางทุกคนอันทุเรียนนี่จะราคาถือก่อนละทุเรียนอะไรอีกเลยทุเรียนอันเดียวก็ทุเรียนมันไอ้บอกไอ้ร้ายล้นทิ่มเต็มก็มีเนาะขี่โมขนาดไปเงาไปหันก่อนเนี่ยนางไฟหมดแล้วบ่ไปบ่นี่ซื้ออันนี้ต้นหมอกม่วงโลนี่ใช่ต้นนี่แหละต้นหมอกม่วงโลมะม่วงโลคือมะม่วงง่ายๆนะแม่หมอกม่วงเป็นโลเลยแหละคือเฮ็ดมากกว่าน่ะมันเบิดเลยดิไอ้ต้นหมกม่วงโลปูฮะได้กินหรอวะได้กินแล้วได้กินหลายเทื่อแล้วอันนี้ต้นหมากละมุดนี่ช่วงก้อนนี่มันบ่มีโตอย่างไปกัดกินอันนี้นะบ่ตายมีตลอดปีหมากละมุดนี่กินตลอดปีแมนมันสิออกมากตลอดเลยอันนี้คือได้ตัดมันมีแมงไปเจาะนะให้ต้นมันตายมีแมงไปเจาะได้ก็เลยฟันทิ่มมันเป็นเห่าเลยที่บอกนาซิแมนไปนี่ต้นอันนี้นี่พอมาตัดกิ่งต้นไม้ไร่อยู่เฮือนน้องตุ๊กกับอีพ่อกำลังปลูกมากไม้คือกันอันนี้ต้นม่วงเขียวเสวยอันนี้โมเมนต์อันเดียวกันเนาะโมเมนต์อันนั้นม่วงโลอันนี้ม่วงเขียวเสวยอันนี้เขียวเสวยโอ้พอตัดกิ่งออกหลายเติบอยู่ได้นี่โอ้ที่จริงอันนี้มีอันนี้เดี๋ยวบุ้งมันใส่ได้บ่เบิ่งอันเดี๋ยวนี้อันนี้นี่แต่โดนแต่บ่ได้เปิดดุลละรอมันก่อนโอ้เป็นตาแต่ปักเสียบเป็นตาตายเถอะไปอึบจับก่อนคือยังนี่มันโดนละป้าบ่ได้เปิดดุลเพราะละตบแต่งเองวะนี่นะตบแต่งเองวะไอ้กับต้มเป็นคนเฮ็ดใดเป็นใดไอ้เลี้ยงกุ้งตอนนั้นเป็นใดธรรมดาจะที่ไหนเล่าเจอน้ำมันเปื้อนละเฮ็ดเป็นน้ำตกเนาะแม่มียามมีนั่นกะเอามาใส่เบิ่งตัดแล้วเอานี้ทิ่มกองนี่หมดเย้ธรรมดาจะที่ไหนล่ะนะเท่ขนาดเลยขึ้นนะอีกการภาพอีว่าเท่บ่ไปปูบกเพชรอะไรกินเองเนาะโบแทบบ่ได้ซื้อเลยบ่นี้บอกไอ้ตัวแทบบ่ได้ซื้อเลยบ่นี้บ่ไม่ใช่ว่าพวกพักพวกเมล็ดติดหน่อยนี่เนาะและอันไหนพวกนี้กับเก็บกินน้ำมันก็คืออยู่หุ่นแหละ
นี่คืออยู่บ้านทำเลย พ นะ อสดเป็นคนมักปลูกเครื่องปลูกของปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกไว้ท คุณนะเอ๊ะจักปีแล้วมาตัวนี้ ำปีฟ้ายมา อ๋อ มาแต่บ้านในวันมาได้นี่บุ เอามาอันทางฝั่งไทยหัวนี่ มา นะ ไทยได้นี่นะ ป้า มาบ่ได้เสียภาษีนี่ มานี่ภาษีหมาเถื่อน มาเทื่อนวันนี้นะ อีหมาเถื่อนอีหมาเถื่อน ตะแพงเนาะคือนะ หยุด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 เพื่อนเพื่อน ห่วงเจ้าของอีกแล้ว ถึงเลย นี่ห่วงเจ้าของคุณนะจะบอกให้จับโอ้ยยุงกัดไป ไป ไปอันนี้ปลูกมะเพชรมีต้นไม้นะเหือนอีก แต่ว่าพื้นที่ดินอันเดี๋ยวก็กว้างเลยเนาะไอตัวเนาะ อยู่นี่นี่สิพื้นที่40คูณ40 ว้าโอ้ เอ้ย30คูณ30 อ๋อ30นี่สิเป็นไรละอันนี้30คูณ30 30 ซื้อตั้งแต่ปี2014เห็นบ่ แล้วยายมาอยู่จากปีแล้วนี่ อ้ายใหญ่มาอยู่เวียงประมาณม .1 มหนึ่ง อืม มหนึ่งกับประมาณ10 ปีแล้วตัวนี้เนาะ10 ปลายปีแล้วเนาะ อยู่ประมาณ10กว่าปี โอ้ my god ข้างมือก่อน เขาสดหดแล้วมันบ่ หมดไปแล้ว เอาสดจัดการแล้วหดไปแล้ว ไม่เหลืองานน่ะดอก ล้างมือวะนี่เป็นยังได้ล่ะจะสิเอาข้ามหัวก็พอที่เข้าหาย เปิดลิ้นสิมันสดชื่น อันนี้มากอันที่อันนี้มากอย่างก็เขามากอย่างก็ที่เขาเจ้ากับตำบักหุ่งอะนะ เมียก็ผมนะ เรา ละ บ้าน อย่างวะละอย่างวะ มาละ มาละมาละ มาละขี้นก มาละเป็นต้นไม้นี่ไหมงามบอก งามเฮ็ดเองวะปลูกเองตัดเองวะ อันซื้อที่แหละมันมีพร้อมอันนี้นี่ แล้วก็ ก็ คือ เลยก็ตัดออก เราไม่ไพ่ตัดถูกตลอดนี่ พอสด โอ้พอสดขึ้นได้อีกนะ นี่เราเอา บันไดขึ้นเนาะว่า เราขึ้นไปตัด ถ้ามันเป็นทรงให้มันเป็นงามเนาะ แน่นไม่เป็นสูงต้นนี้ต้นต้นสมพอคนเราเอิญ ต้นสมพอ สมพอ สมพอ สมพอนี่แหละ สมพอสมพอสมพอ อันนี้นี่มันมีอยู่ดีละกะที่จริงบอดี้มันเป็นโนนได้ปะปั๊บเอาละกะกออันนี้ตัดเอาไว้มันก็ดีอยู่มันก็งามดีอยู่เอาที่ดินไปเต็ม เดี๋ยวพอสดเพิ่นฝั่งนี้จะเป็นเหือนแล้วก็ปลูกผักมีห้องน้ำอยู่ห้องพูนพร้อมผักนี่ก็คือปลูกอยู่แบบบ้านอะไรทุกคนมีตะไคร้มีมะเขือมีผักอย่างผักนั้นนี่ทุกคนคล้ายๆแบบอยู่บ้านเลยนะปลูกแบบพอกินพอแบบบางอย่างบ่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวไอ้ที่เอานี่กลับเอาบุกเอากลับบ่ได้หรอกคุณรถเก่งไป เอาอย่างกะ มองฟาลันอันนี้มองฟาลันรู้จักมองฟาลันบอก บ่ฮู้ ที่ว่ามันอันนี้มันเป็นมะม่วงกินดิบกินซุปบ่ได้เด็ดขาด กินดิบเท่านั้นกินซุปแล้วเป็นย่าง เวลามันสุกมาในนึงนี่มันแตก แต่ เวลาเขาอ่อนเอามีดซอกเข้าไปในนึงอ่ะจิ้วก๊อบก๊อบก่อนละ มันแตก มันแตกงานมันกรอบ ม บ่ องฟาลันมันกรอบ อ๋อ มันโอ้ยไปไป คุณโตย่อยนี่ไม่แมนเลยนะตีสุนัข มองสามมาดูก็ยังเป็นอยู่ มองสันมาดู มืออันตอนมือสวยมากเลยชอบกินอยู่เป็นพอได้กินดอก แซ่บอันนี้เอาม่วงอันนี้นี่ไอ้มักกินม่วงกินดิบแต่ว่า อืม บางทีคันเขาปาไว้ต้นน่ะคันเขาบ่กินน่ะมันก็สิแตกคือกัน ฉะนั้น แตกคือเก่า ฉะนั้นตอนมันดิบอันเดียวตอนมันซุกขึ้นมา แมน คิดฟ้า ที่จริงขั้นตอนมันสุกๆตอนมันน่ะใหญ่ๆเขาควรตัดออกมาไปบ่ม อ่าฮะ ให้จะกินหวานท่านนะอันสุกคาต้นแล้วมันแล้วว่า อันนั้นต้นทุเรียนว่ะ แมนตายบนน้อง นี่คือว่ามันคงงงอ่ะดีนะ ป้ามีต้นทุเรียนอีก นี่มันคงงงอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 ยุ่งกับจิบโก้หรอเอาเชียงยาโคตร เอาใจยาอันยุบเขาเห็นกันเลยยุบเหือนยุบข้างๆแค่มองเห็ดน้ำอันนั้นน่ะ แมน ซื้อจะพี่ไปปะ ไอ้เอาซื้ออยู่ไทยไปเอา ถ้า บ่ม มันแต่ว่ามันนี่มันเป็นชื่อเดือดมันนี่นะ อ๋อซื้อที่ไทยมาวะนี่ อันนี้ซื้ออยู่ลาวขอ อ๋อ มาไท ซื้อย ลาวแต่เอามาแต่ไทยเนาะ แมน แล้วปันไหนเสี่ยวลงปลูกสัน ฮะ ต้องเลี้ยงมันที่ใหญ่กว่านี้ว่ะ ที่จริงก็ลงปลูกเลยแล้วก็ได้ แต่ว่านะเขาบ่ได้เขา ถ้ามันพวกเบอร์มันชุดนี้ก่อนเธอไปตัวไอ้พวกจูอันน่ะลงซ่านซะ อ๋อให้มัน มักนาวออกมาพร้อม ให้มันปรุงเบอร์เนอะ มังนาวนี่ว่ะเอามาพร้อมไทย เอามาบ่เอามาพร้อมกับไอ้ตัวยูล็อกซานนะ อ๋อ นี่ก็มีแล้ว มังนาวอันรั่วไอ้มากน้อยๆอัน เอา ตัว ตาฮิติมักนาวได้เมล็ด อ๋ออู้ไรมาเลยโอเค ไรเมล็ดตัวนี้ เฮ้ยปลูกหลายอย่างให้ไอ้ตัว มันก็มีหลายอย่างอยู่ที่นี่ ซ้าย ได้ตัวหมูครอบหมู มาเบิ้งตัวห ป มู กติอยู่นี่มี3ตัวแต่ว่าเขาจะมาซื้อไปละ2ตัว หมูนี่เอามาแต่ใส่ซื้ออยู่เมืองซื้ออยู่อันลาว ที่ว่า นะ มันเหลืออยู่มาแต่สวนมันเป็นลูกคอกได้นี่ เออ เหลือไม่ กัด ส่ บ่ วน หมูปลานี่
กับบ่ฮู้ได้กับบ่ถือกัดจักเทื่อ จับมันหรอบ่ จับมันบ่ได้ดอกบ่ได้จับมันดอก มันสิกัดบ่คันจับมันนี่ มันสิให้จับบ่เท่านั้นแหละนี่ นี่โอ้บ่ให้จับมันบ่คือหมู่บ้านเลยน่ะเพิ่นน่ะไอ้ยังไงน่ะเพิ่นน่ะตัวสั่ง ตอนน้อยน่ะฮักก่อน นั่นน่ะ ตอนน้อยมันคือหมักแต่งลายนี่แหละ เออ คือหมักแต่งน้อยๆนะ เบิ่งห่างกันไหม อืม ตาแพง ไอ้หมักตอนมันเกิดใหม่ๆมันสิเป็น อู้มาละ มันคือหมักแต่งปลาขนาดหมักแต่งลายๆน่ะ เออ ตัวมันสิลายๆก่อ โอ้ตัวเอามาดูไอ้ผู้ไป เออตาแพงขนาด ตามันเสี่ยงๆเนาะ อืม เบิ่งไหมตาเสี่ยงๆแล้วหูก็เสี่ยงขึ้นอีกแล้วห่างกับแบบ บัดมันใหญ่ไม่ในขดมันนั่นน่ะปานขดหมูปลาเลยแหละมันสิเป็นเขียว ตอนนี้ แข็ง จะ ขนา ปี ด ละ โอ้บ่ฮอดปี ว่าอู้ตัวใหญ่เลยเนาะแต่คิดว่าบ่ใหญ่เท่าหมู่บ้านเนี่ยบ่นี่ หืม หมู่บ้านใหญ่กว่านี่ โอ้ใหญ่อยู่เด้ หมู่พันธุ์อันใหญ่ก พอ ว่า ยามมันใหญ่อยู่กว่าหมู่พันธุ์ใหญ่กว่า นั่นบ่ แม่นแต่ว่าใหญ่กว่าหมู่บ้านเลย แล้วหมูนี่น่าจะกินแซ่บกว่ามันน่าจะโบราณ แม่นน้ำมันมันคือสิบ่หลาย เนื้อมันจะเน้นๆหั่นๆบ่คำเนาะ แม่น แต่ เกี่ย น้อยมันจะ เกี่ยจะหั่น จะสั่งแบบ มันจะสั่งเอาแท้ว่านะ ตาแพงไงบ่ ไม่แอนอันนี้แท้มันจะสั่งอันนี้นะลอกกัดแต่คนอันนี้นะ กัดคนว่ะ กัดไก่ว่าสดอะไรกัดไก่กัดอัน กัดไก่ อีกนะ บางเที่ยมันเอาอ่ะนะชกไปตั้มเขาเอ็มเขาก็ว่ามันสิมันสิกัดที่เขาเฮ็ดนี่น่ะ อืม บางคนบอกว่ามันกัดมันไปเลยมันกัดเขาเนี่ยเขาว่านะ อืมเป็นนะ แท้จริงมันกับมีอัน มันยอกนะ มันมีเสื้อไฮของมันอยู่แต่ว่าคันถ้าเขาไม่ได้เลี้ยงมันแบบไฮเดี๋ยวอันนี้นะเขาเลี้ยงมันแบบ นะฮักอุ้มอยู่รวมกันตลอดเนาะ คันอยู่บ้านไอ้วันจะตั้งใจเลี้ยงให้มันไฮคือมันอะไร แม่นว่ะเอาไปเดี๋ยวต้องเลยให้มันหาย ถ้าเลี้ยงนี่มัน เอาไว้เบิ่งส่วนนะ ข้างคอคือมัน ขังไปคอกแล้วมัน ขังคอ ไถไปใกล้ พวกโม่ปะ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลงคอมเมนต์ไอ้วันปล่อยมาแล้วห้ามลงเหือนเพราะฉะนั้นแล้วมันลุ่มเลย ฉันบอก ไอ้ไปหุ้นนี่ กัดเลย ไอ้ไปหุ้นแล้วมันกลางคืนเราสิปล่อยหมากับบ่มีเพกล้าลงเงินแหละกลางคืนมาน่ะ แสดงว่าเรียกมาโคตรเอาไว้เฝ้าส่วนในนี่ แม่นเอาไว้เฝ้าสวนโดยเฉพาะแต่ว่ากับเปลืองเรากับเปลืองเข้าหลายกันบางตัว จักตัว เข้าเป็นตาฟางแล้วโอ้หา6ตัวคุณบ่ แสดงว่าเพิ่นปลูกอันเดอร์ไลน์บ่นี่ หลายอยู่ อืม แล้วก็เลี้ยงตั้งใจเลี้ยงไว้ขายลูกมันเน่แต่ว่าอันน่ะบางทีขายบ่ได้แล้วก็นี่แหละนี่แหละเศษเรือเขาที่มาเศษเรือ ตัวแม่นบ่ พ่อมันซื้อน่ะก็ พอมันซื้อถ้วยฟู พ่อมันซื้อไส้ฟู แม่มันสาคู นี่มันสัก ลูกมันเลยซื้อสาเก ซื้อสักอยู่ สาเกะวะนี่ อืม ช่วงนึงมันบ่หุ้งความเข้าสิเอามันไปร้องศาลโอ้ยย่าเลยเอาไปร้องศาลให้ชีตายไว้อยู่นี่ล่ะ โลกสารตาย ร้องศาลย่า อบมากแล้ว ทางแน่แล้วก็ กัดฝน เขาดิ กัดเข่า กัดเด็กน้อยมาซื้อเครื่องยูฮานอีก เออ ตายจากนั้นไปเป็นอาหารเขาวันนั้น เวลาตุ้ยมามันสิมักมาห้ามมาอยู่สิ เอาสิว่าไอ้ตัวเจ้าของแล้ว อันนี้มันญี่ปุ่น ป้า มันญี่ปุ่นโอกินาวา บ่ได้ ใส่แกงนอกนะค เออ อูกระไซ ำตำใส่แกงนอก อูกระไซหลายเทื่อละ บ่ได้อันนั้นเนาะเด็ด ใบนี่เคยกินวะมันใบเคยกินเนี่ย ใบอีหยัง ใบนี่ ครบๆนี่นะ ใบมาล่านี่ โบเมนให้เราใบเขียวๆข้างหลังอะนะตอนน้อยนี่ข่อยโบอยากกินส้มนี่ข่อยซีตำแจ่วเกลือแล้วเอาใบนี่มาห่อแจ่วเกลือแล้วก็กิน เอาใบนี้กินได้นะ ลองชิมไหม ต้นนั้นเด้อ ใบอีหยังนะ เมื่อนั้นค่อยไปเห็นส้มกบค่อยยังว่าเซียน ส่วนเจ้าไปกินส้มกบบ่เอาแป้งเกลือมา ส้มกบคืออันเดอร์ค บ่ต้องยามมากอะไรเดี๋ยวปิดไปให้ ำเอาไป แล้วต้องกินใบอ่อนมัน มันส้มว่ะ อืม ผักอันนี้เก็บเห็ดอัน จะมันสมฝาดเนี่ย ผักอันนี้เก็บเห็ดส้มผักได้หันนะ เป็นน้ำไฟเรื่องกินแต่นอนอยู่ ด้วยผักอันนี้เก็บเห็ดส้มผักได้หันนะผักเซียนป้ายนะ มันแก่โคตรอู ผักเสียนป่านี่แซ่บเลยคำเนาะ เนาะ เป็นคันทรงเนาะ เห็ดแซ่บ ซาผักเสียนเอา แกง คนเอิญ ก็เซียนฟ้าก็เป็นกินวะ คันทรงบอกแซ่บคือผักเซียนเลย เอาตัว อุ้ยเขาชอบเพิ่นเอามากอันเดอร์มากอันเดอร์ แซ่บอยู่ ได้มาเถอะ อ่ะลองไปนี่ยุงกัด สีดา มาซิดาตอนน้อยก็ตอนอยู่ไทยก็ถือคำตบยุงให้จนนะฮันเราบอก ดอกน้อยเทือกอัน เอามีดเร็ว ตบยุงจนหน้าใคร ตบลากอ่ะตบหน้าจนหน้าบวมเลย ไป นะ ย่างเอาไปย่างเอาไป ยุงไล่นะรู้สึกก็อยู่พี่ยุงไล่เนาะแล้วก็ยุงตัวใหญ่อีกเนาะ แม่นยุงตัวสิตัวใหญ่ก็อยู่พุ่นก็ แบบอยู่บ้านนั้นยุงหลายเนาะ ยุงไฮโซดิ ยุงตุ้ยยุงผีนี่เนาะ ยุงไฮโซยุงเวียงจันทน์โอ้ยอยู่กรุงเทพแพงคักกว่าโตก็ใหญ่ กรุงเทพให้ตัวใหญ่เด้อ เดี๋ยวอู้ไปเอามีดมาดูอู้ แล้วยังไม่เคยรีวิวเหมือนซื้อไว้เลย ไม่หรอเฮาคนแรกเลยบ่นี่ว่าทองฟ้างามอีลี่วันนี้นะ
โอ้ระวังเด้อมีกระซิบมาคักขนาดเดเพลง ไม่รักเธอได้ห้องตันไว้สีมันนี่เบิ่ง เบา แซ่ ต บ ลอดเวลาอยู่นี่ก็สิมีทุกอย่างเลยนี่ มีผักอีตูผักใบกะเพราก็มี ผัดกะเพราเนาะ แม่น ผักบงก็มีมะระก็มี มะเขือ มะ มะทั่วนี่ ตะ คือ ไคร้ ไม่ได้ขายหลายเทื่อได้เงินหลายมันหลายได้นี่ ได้ไข่อีกน่ะ แท้ได้ยังเหลืออยู่นี่ ยังบ่หมดกี่บาทนี่ ซิมดูว้าว กินเลย มันเหลือรอดไหมว่ามันเหลือน้ำมูแล้วนี่ อืม เดี๋ยว ธรรมชาติป่ะ น้ำตาล แซ่บ ไปซื้อมังคุดมาตำกินบ่ฮะเอามังคุดบง กับตำบักหุ่งอ่ะ นี่ครับบงพอกับเฮ็ดพอมีพอกินนี่ขิงขิง ยู อัน เฮื นี้ อนยูเฮือนนี่สิคาดขิงบ่ได้เลย มักให้มักคิงเนี่ยซุปผักก็ใส่ใบขิงแกงก็ใส่ใบขิงเฮา แม่นบอก กับตำบักหุ่งอีกนะลายย่างนะเหรอไอตัวอย่างนี้แหละ เห็นบอในที่เป็นอันนี้ อันนี้แม่นเขาเอิ้นว่าสีดาหงเป่าซือ ฮะ หงเป่าซือ คนมาชิลาจีนอ่ะ ก็ฮันซิวาพันธุ์มันจะจีนที่บอกคนไทยเขาเจ้าก็นิยมหลายเลยแพงเลยมาสีดาอันตัวนี้ ออกซื้อไปดู หึ ออกซื้อไม่ดู หงเป่าซือ หงเป่าซื้อ มันจะมีตุยมีหงเป่าซือแล้วก็กิมจู อืม พงสีดานะส่วนหลายเขาเจ้านิยมเพิ่น ส ซัก วยไหมอย่าง ฮะ สวย ที่ส่วนมันกิมจูแล้วมันจะมีแพงกว่านี้อีกเด้ อืม มันบอกแกนกับบ่ค่อยมีพอยืนมีเอายอดหน่อยหนึง แก้มบุค่อยมี แซ่บปะ มีแต่เนื้อแซ่บเมื่อวานแห้งเป็นน้ำปลากว่าจักทูเคลมาแม่นบ่แม่นละ ตัวผูกแก้วข้าง ทู ๆ เคลก็คือใบคือส้ม จะสิบ้านที่เกี่ยวมันมา ๆข้างเก่าถ้าที่เกี่ยวมันเห็นรสชาติอาหารเปลี่ยน สายเด็ด จะได้ เป็นอยู่ไหนอยู่เท่าไหร่อะ มันตัวนี้ มีต้นเดียวอ่ะ เป็น ข อ อย่าง สด นี้ กับ น้ำมันลวก น้ำมันพรลวกมุนานหรอ ว่าจะพอดีป่ะนี่ ดีแล้ว แกะไปแกะมาอยู่นี่มันคาใจอะ ซูแกะมันคือมันตุกเก็ตเฉยๆมันล้นแล้วก็รู้ ที่จริงมันร่อนเองมันถึง มันนั่นเองอะมันจะเป็นแพร่ใหญ่เห็นบ่ นอนกลางคืนมันติดผ้าห่มมา เข้าใจอันนี้ก็ที่มีมะเขือมะกรูดตัวนั้นโอ้มันออกมาได้นี่ ต้นเดียวเห็นบ่ช่อง มันก็ออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมะกรูดนี่ก็ได้ สมพอยุงไล่แน่เพราะว่าแถวนี้อาหาร เนี่ย ปลูกผักอะไรเลยอ๋อบ่อเลี้ยงยุงนี่กำลังเราอันนี้ทำให้ถามแล้วคำเฮ็ดอยู่อะคำอันนี้อ่ะ คั่วปลาไหลคั่วกับมือเลยนี่แต่คั่วเองนะดิ้นแต่มันน่ะ พวกข้างๆเอาบ่ คั่วกันน่ะแค่ตะปาดน่ะ พวกกันค่ะ ถึงไทยแค่ตะปาดเรื่อง แซ่บกว่า อันนี้เฮ็ดยังเหรอคำอธิบายอยู่อันนี้มันเอาเฮ็ดยัง บ่เนยแดงเลยอะ เรื่องก็ เนยแดงนี่สารพัดประโยชน์ เลี้ยงไก่เลี้ยง ดีทุกอย่าง มันไปเฮ็ดเกษตรคนปลูกอันนี้คนเฮ็ดแต่ว่าไอ้ก็สิหาเวลาไปขยายจาก3-4บ่ออยู่คันมีนี่แล้วแม่นหนึ่งสำคัญที่สุดเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้สำคัญที่สุดเอาไปเลี้ยงสัตว์ซะ เป็นอาหารลดต้นทุนสั้นดีสั้นเลิศเลยเขาใส่หัวอาหารแค่น้อยเดียวใส่นี่เข้าไป อันเขียวๆนี่นะ เมนเลี้ยงไก่ได้เลี้ยงหมูได้ เลี้ยงอีกวะ เฮ็ดได้หลายอย่าง ไก่เลี้ยงแพะ ส่วนหลายหลักๆมันเอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ป้าก็ได้นี่ ใส่แม่นปลาปลานิ้นปลาอย่างกินมด ประเทศปาเก็ต ซึ่งว่าเอาปลามาเลี้ยงอันนี้บ่ได้ป่ะ มด มันกินเบิดเลยป่ะ แมน อ๋ออันนี้คือบ่มีบ่ได้เลี้ยงตัวย่างเลยบ่นี่ บอเลี้ยงเต้นแดงๆเลยอะ แต่มันโดดบ่มันจังขึ้นแพ้เต็มนี่ ที่จริงมัน ถ้าเราตักออกแล้วก็ประมาณ2 อาทิตย์ ซอนที่แล้วก็เต็มนี่บ่ พอตั้งขมูลนี่ มันแห้วมันอันฝุ่นตุกมาแล้วมันไหลท้ายมัน ที่จริงบอนี่เข้าใจให้มันเป็นตลอดนี่ได้ระยะหนึ่งละแมนให้เปลี่ยนน้ำหมดถ้าว่าน้ำเก่าแล้วมันสิแก่มันจะได้หก เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนฝุ่น เอาเฮ็ดหาแล้วคำคือบ่มีน้ำล่ะ มันหัวละไอ้ปะมันเลย อ๋อ น้ำมันบ่มีได้สุกว่านี่ น้ำที่มาใส่กับที่เอาไปใส่ดีกว่าน่ะ เพราะว่า ที่ใดใส่มันกับบ่ได้เพราะหมามันกับมานอนคู่มือเล็บหมาอย่างมันกับมาเจาะมาอย่างก็เลยแบบปะมันเลยซะ ก็เลยป้ายบ่เฮ็ดมาเสียดายได้ตักออกอยู่ว่าตอนมันไล่ๆนะ โอ้ให้ไก่ให้กินตลอด โอ้ ที่จริงมันเต็มบ่อเลยอันนี้หน่อยที่สุดนี่ บ่แล้วอยู่โรงสารหั่นนะ โอ้ให้ไก่กินจนบ่ไก่หลายแล้ว แม่นว่าตอนนั้นเฮ็ดเต็มบ่ อยู่นี่ก็ตักไปใกล้อยู่หนองซ่านของเพื่อนหรอก เออ ไก่ก็ตักไปหุ่น
เสื้อเป่า ได้ ไป เป่าไป ใกล้อยู่รอบสามค่ายสิหมดเลยดิ ได้กำไรอยู่บ่นะ ได้ก็ เป็นแต่ได้ดีเพราะว่าไก่มันแบบใหญ่ไวแล้วมันได้คายออกไวอีก มืดไก่นะไก่นี่มีเท่าไหร่ก็มืด เพราะว่า เอ้าเขาไปถามซื้อตลอดดิ อ๋อ จนบ่มีขายให้เขา เป็ดเลี้ยงกินหนึ่งก็ได้ค่าย เพราะว่าเขาไปเช่าสื่อไก่ลาดอยู่นำนาใส่ทองนี่เขาอันประกาศขายแต่คาดว่ามันเบิ้งราคามันคาดมันลื่นๆกันเฮ้ย คุณเห็นอยู่คันว่าเพิ่นก็คิดอยู่คันสมมุติว่าไปถามมึงราคา เป็นตาสื่อกงที่เขาไปหับสื่อไก่เขาน่ะ เลย แล้วก็มีรถแคบคันหนึงมาหับสื่อไก่แล้วไปหุ่นไปขาย ไปขายญี่ปุ่นเบิ้งราคามันคิดเดียงกันซ้ำได้ ไอ้คิดเด้ ราคา ราคาญี่ปุ่นแพงกว่า ราคาอยู่ที่ไหน ญี่ปุ่นแพงกว่า อยู่หุ่นราคาสูงกว่า แต่ถ้าเขาซื้อไล่มันก็เขาก็ใช้ส่วนลดไล่แน่นะ แม่นเขาซื้อหลายเขาก็ได้ส่วนลดไปอีก เอาไปค่ายต่อไปค่ายต่ออยู่ลงไปค่ายต่ออยู่เมือง เอาไปเลี้ยงไว้ให้ก็มือซิมือแล้วก็ขาย ประกาศค่ายเนาะ เออ แต่ก็ได้ค่ายดีได้เพราะว่าอาชีพดีกับเบ้าทองกับเฮ็ดเนาะคำเนาะเฮ็ดบ่ก็ไล่ปี ได้ขายดีได้ ขั้นบ้านมันได้อันน่ะกับกำไรเฮ็ดได้นี่ได้ใบกว่า ตั้งแต่บนติดป้ายนะมีคนมาถามไก่ทุกมือ แต่ไม่ติดปลายมันเขามาถาม คนมงเด้อส่วนหลายทางบ้านนะเป็นคนมงแล้วเพิ่นเอาซื้อไปเฮ็ดควัน ไก่ตัวน้อย เนาะ ๆตัวเมื่อขายตัว130,000 อยู่มันนี่ไปซื้ออยู่นาใส่ทองเขาก็เลี้ยงไก่ลาดให้กันดิ 10ตัวกับป้าเป็นล้าน2ล้าน คอยมีความคิดอยากได้แค่รถแคปนะ เอาคนคอค่ายบ่ รถนี้ก็ได้แต่มันได้หน่อยกว่าเพราะว่ารถแคปมันสิได้ช่วงมันยาวกว่าเด้ รถแคปมันมีแต่ทางหน้าเด้ แม่ ซ่องประตูซ่องมันบ่มีแล้ว ที่ได้น้อยเดียว ว้ายคะแนนมันเต็มรถคันเอาไปแต่ละเที่ยวน่ะ อันนี้ก็บอกให้ไล่โตได้นี่ ทดสอบก่อนก็ได้เอาสักทดสอบก่อนก็ได้ ทดลองก่อนก็ได้แบบบ่ต้องเฝ้าลงทุนสินะ ไปเที่ยว10โตไปแห้ง ท่านกาว่าสิเอามาค่าขายสิเอามาเนี่ยรถแคปดีกว่า เอารถ4-50 โตก็พอแล้วซัวไปเทื่อนึงสิได้ค่ายอีก ว่าอาทิตย์นึง2อาทิตย์ก็มาเรื่อยๆดิ เบอร์ใกล้มันค้าง เบื่อใกล้มันคาดมันกันแล้วนะ โอ้คันมาส่วงประมาณ คนคิดเฮ็ดอันเดียวละเฮ็ดใหญ่เลย ถ้ามาหาไก่ได้ประมาณน่ะนะ คิดน้อยไปใหญ่บ่ได้ ประมาณช่วงเดือน11 อืม คิดว่าหาไก่มาหลายๆมาไว้น่ะ คือสิดีแล้วก็ต้อนรับแบบปุ่นกินเจียง จะไม่ได้ลืมว่า อืม เดือนนะคะผมไม่ได้เฮาคนเดียวเด้อที่เฮ็ดแบบ ค่าย โอ้ยบ่ย่านคนอื่นเฮ็ดก็เฮ็ดรถคัน ช่ นี้ วง เจริญ แค่ถ้าไปซ่วงกี่เจียงนะเจ้าไปเบิกตลาดรถเขาเจ้าจับไก่มาเต็มเลย แล้วไปสังเกตเด้อเลี้ยงไก่นี่บ่แม่นทุกคนเลี้ยงได้เด้อเลี้ยงไก่นี่ มันต้องเป็นคนที่เอาใจใส่ที่สุดบางคนเลี้ยงบ่เป็นนี่หมดไก่จำนวนหลายหั่นนะ อืม บางที5มาก็หมด อืม แม่นบ่ แมน ทุกบ่แม่นทุกคนเลี้ยงครับว่าบางคนนี่เกลือก็บ่ได้เอาใจใส่แฮงปานนั้นบ่มีเวลาเกลือปานใดนี่ตายจอยบ่สมบูรณ์มันคลอดจบข่าวอีกเทื่อนึง ทุกอย่างก็ต้องใส่ใจหมด แม่น นั่นแหละ เรื่องเลี้ยงไก่นี่ต้องได้เอาใจใส่ถือว่าเอาใจใส่สูงอยู่เด้คันบ่แม่นไม่จัดเลี้ยงนี่ไอ้ก็ไปบ่รอดคือกัน อีเมลเลี้ยงดีได้ เพ เขา ราะ เลี้ ว่าย งเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เพ ทุ ราะ ก ว่า สัตว์ บ่ นี่ ค่อยมีเวลาปานนั้น อืมอ๋อไปหับแม่ซุปติบ่ คือสิแม่นละ เออพ่ออยู่ไปหับ พอดีถามมีสุกมาเลยเพิ่นไปพร้อมกันเนาะ แมนอันนี้สิไปเบิ่งลูกอันมดไผไอ้ตัว แม่น ไปพอสดไปแล้ว ดูดิมึงน่ะ มาไถนี่นะอยากจับอยู่แต่เพิ่นว่ามันมากัดคนก็เลยบ่กล้าจับ เอามือมา กูน่ะเอ้ เอาอันนี้มาอันนี้มาเอามือ อันนี้เป็นบรรยากาศของไอ้ตัวโยยเด้อมีโอกาสได้มาถ่ายให้ FC เบิ่งแบบเรียวๆเลยว่าเป็นจังได้มุมได้เนาะนี่พอสดไปแล้วว้าวประมาณ2กิโลเห็นบ่ให้บ่สดเว้า อันนี้ ไก่จากนี้นะอันว่าไปสิไปหับแม่สุกนะ แม่นประมาณนั้นแหละ ประมาณ2กิโลจ้องให้แม่สุกก็มาตัวนี้ ไก่สอง ไก่ซองแม่นบ่ ไอ้ว่าน่าจะประมาณ3กิโลครับ ลาจากนี้ไปเหือนอันมดเด้ ประมาณ10 10กิโล ประมาณ10กิโล อู้ไก่อยู่เส้นทางดีนะเนาะ แม่นกับไล่บุรีที่ป่ายครับป่ายกับป่ายบ่หลายดอก อืม มันขี่รถกับประมาณ10นาทีเด้ อ๋อ แต่ว่าเขาสิไปนี่เขาสิไปห้องหมอ เอาพยุงหม้อ เพราะว่ายังพายังหาเขาเกิดเมื่อวานนี่เด้ เอาเขานึกว่าออกมาเหือนลาบ่แม่น โบต้องได้อยุ่ห้องหมอได้ประมาณ3 มื้อ 2 คืนเลย อ๋อเหรอต้องไปเบิ่งอยู่ห้องหมอก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นพาคลอดเด้เนาะ แมน พาคลอดนี่บ่ได้นั่งกำได้แต่ว่าคลอดธรรมชาติพี่จังได้นั่งกำบ่ทันแล้วออกไปแล้ว มันออกมาแล้วเข้ามายากบ่น่ะมันสิบ่ไปกัดคนอื่นมาล่ะ กัด
กันแล้วเว้ย คือว่าแนวนั้นว่าเป็นตะยานแท้กันแล้วเว้ย ถ้าหมากัดคนนี่เป็นนอนอูเด้ ยอลา อูบรักมัน อะไรถ้ามากับไอ้ตัวไอ้อุ้ยน่ะเตรียมฟังพวกเพิ่นเที่ยงเดียวโลด แต่ถามว่าเที่ยงเดียวแบบเป็นเรื่องเป็นราวโบโบเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่แบบมันเที่ยงกันแบบตลกอันเดอร์สินะทุกคนเนาะไปเบิ่งมาเจ้าแม่ไอ้ตัว อย่ามันเป็นอย่างดอกมันบ่หิ่งไป กู นั้น กินคันว่าไปกับไอ้ตัวไอ้อุ้ยดิน่ะอันฟังไปนั่งฟังคือไปนั่งฟังเพิ่นเที่ยงเดียวบ่มีเดือเที่ยงเดียวอย่างเดียวเห็นปะนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ได้มีอีหยังเลยแบบเที่ยงกันยอกกันลิ้นซื่อๆสินะ ยอกกันไปซื้อ แมนไปคลิปนี้ก็ขอบใจไอ้ตัวหลายเด้อที่มารีวิวให้รีวิวเฮือนซานเด้อ จัดไปบ่เป็นหยัง ไปเดี๋ยวตีเข้าตลาดไปก่อนขอบใจพี่ๆทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบใจไปได้ขอบใครยังมีขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องไอ้ ตัวโยย2รอบพารอเด้อ แล้วก็ซอกอู้สาว น้องสาร อู้ ลอง ลอง สาร สารอู้สาวลาวอ่ะนั่นอู้ลองสารโอเคเดี๋ยวตีเข้าตลาดไปก่อนบ๊ายบาย บาย ลืมบอกฝากติดตามซ่องมีนาสาวหลวงพระบางแน่แล้วก็ซ่องกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสารในเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย